สวัสดีครับเจอกันนะครับในผลงานที่ชื่อว่า Green Apple ครับพอดีผมได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง Week นะครับทาง Week เนี่ยส่ง Pen Tablet รหัส A50 นะครับส่งมาให้ทดลองก็เลยได้ใช้วาดรูปนี้ขึ้นมาครับไฟล์วิดีโอแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งผลงานชิ้นนี้ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 4-5 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะเอาไปอัปโหลดไว้ที่ Patreon นะครับถ้าอยากจะได้ตัววิดีโอแบบเรียลไทม์เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ส่วนตอนนี้ก็แวะเข้าไปดูตัว Speed Pen ก่อนแล้วกันนะครับ